เทศก่อนบริการขึ้นในโรงงานตะโบรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำเป็นตัวมานำขึ้นในโรงครบถ้วนนะครับกระโดดรถเรื่องนี้มาออกจากสถานีนักประดบไปแล้วคือระบบผู้โดยสารที่สถานีตรายาเป็นสถานีต่อไปครับ